หน้าอกเหนื่อยง่ายใจสั่นเดินนิดเดียวก็เหมือนแรงจะหมดคุณคิดว่าแค่พักก็คงหายแต่จริงๆแล้วฉันกำลังขาดเลือดฉันคือหัวใจของคุณอาการเมื่อกี้คือสัญญาณของโรคหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยงฉันไม่พอทำให้ทุกจังหวะการเต้นหนักขึ้นเรื่อยๆไขมันสะสมทำให้หลอดเลือดแคบบุหรี่ความดันน้ำตาลและความเครียดคือสิ่งที่คุณสะสมให้ฉันทุกวันจนฉันต้องทำงานหนักโดยไม่มีพลังพออาการคือคำเตือนไม่ใช่เรื่องเล็กรู้สาเหตุวันนี้ยังป้องกันได้ตรวจสุขภาพปรับพฤติกรรมก่อนจะสายเพราะฉันเต้นอยู่เพื่อให้คุณมีชีวิต